ดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่3การออกแบบการวิจัยเมื่อเรียนจบแล้วท่านจะสามารถวิเคราะห์ปัญหาการวิจัยและออกแบบการวิจัยที่สอดคล้องกับปัญหาการวิจัยได้ค่ะการออกแบบการวิจัยมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญดังนี้คือ 1. เพื่อให้ได้คำตอบของปัญหาการวิจัยที่ถูกต้องชัดเจนและมีความตรงความน่าเชื่อถือโดยสร้างกรอบแนวคิดการวิจัยที่ระบุความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่ศึกษาแล้วนำไปใช้เป็นแนวทางในการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือการวิเคราะห์ข้อมูล 2. เพื่อควบคุมความแปรปรวนของตัวแปรที่ศึกษาโดยใช้แนวทาง3ประการดังนี้คือประการแรกศึกษาให้มีความครอบคลุมขอบเขตของปัญหาการวิจัยให้มากที่สุดประการที่2ควบคุมอิทธิพลของตัวแปรที่ไม่อยู่ในขอบเขตของการวิจัยที่ศึกษาแต่จะมีผลกระทบต่อผลการวิจัยให้มากที่สุดและประการที่3คือการลดความคลาดเคลื่อนที่จะเกิดขึ้นในการวิจัยให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดการออกแบบการวิจัยซึ่งตรงกับคำว่า Research Design นั้นหมายถึงแผนหรือโครงสร้างของการศึกษาสืบหาเพื่อจะทำให้ได้รับคำตอบในคำถามการวิจัยซึ่งแผนในที่นี้หมายถึงการที่ผู้วิจัยได้วางแผนไว้ว่าจะทำอย่างไรนับตั้งแต่การตั้งปัญหาในการวิจัยจนกระทั่งการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบการวิจัยโดยมีโครงสร้างหรือการนำกระบวนทัศน์หรือแนวคิดที่เรียกว่าพาราไดาม์มาแสดงถึงความสัมพันธ์ของตัวแปรที่จะทำการศึกษาดังนั้นแบบแผนการวิจัยจึงหมายถึงปัญหาที่เป็นความสัมพันธ์ของตัวแปรและแผนที่กำหนดไว้สำหรับการศึกษาหาข้อมูลเชิงประจักษ์เพื่อตอบคำถามการวิจัยการออกแบบการวิจัยนั้นเป็นขั้นตอนที่นักวิจัยได้กำหนดแนวทางเพื่อหาคำตอบของคำถามให้มีความถูกต้องเชื่อถือได้ซึ่งการออกแบบการวิจัยสิ่งที่ควรคำนึงถึงอันดับแรกคือคำถามการวิจัยคืออะไรเพื่อให้การออกแบบการวิจัยมีความชัดเจนเป็นไปได้ในการตอบคำถามได้อย่างถูกต้องการออกแบบการวิจัยจึงเป็นการกำหนดวางแผนขั้นตอนการวิจัยเพื่อให้ได้ผลการวิจัยที่ถูกต้องและเชื่อถือได้สอดคล้องกับคำถามการวิจัยการออกแบบการวิจัยจะประกอบด้วยการออกแบบการวัดตัวแปรการออกแบบการเก็บรวบรวมข้อมูลและการออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งคำกล่าวของเวสมาซึ่งกล่าวว่าการออกแบบการวิจัยที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับคำถามการวิจัยดังนั้นคำถามการวิจัยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการวิจัยในการทำการวิจัยจะเริ่มต้นด้วยการกำหนดคำถามการวิจัยเพื่อแสวงหาคำตอบในเรื่องที่ผู้วิจัยสนใจศึกษานักวิจัยจะต้องออกแบบการวิจัยให้เหมาะสมเพื่อให้ได้คำตอบที่เป็นจริงถูกต้องด้วยการวางกรอบแนวคิดของการดำเนินการวิจัยเพื่อช่วยให้นักวิจัยมองเห็นภาพการดำเนินงานแต่ละขั้นตอนอย่างชัดเจนผลของการออกแบบการวิจัยจะทำให้ได้แบบการวิจัยหรือที่เรียกว่า Research Design ซึ่งเปรียบเสมือนแบบแผนที่บอกให้นักวิจัยทราบว่าจะดำเนินการอย่างไรด้วยวิธีการใดกับใครต้องระมัดระวังควบคุมปัจจัยใดบ้างที่จะส่งผลต่อความถูกต้องเชื่อถือได้ของผลการวิจัยดังนั้นนักวิจัยจะสร้างผลงานวิจัยอย่างมีคุณภาพจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการออกแบบการวิจัยจะช่วยให้รู้หลักการออกแบบการวิจัยที่เหมาะสมกับคำถามการวิจัยสามารถดำเนินการวิจัยทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามแบบแผนเพื่อตอบวัตถุประสงค์และคำถามการวิจัยได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นคือได้ผลการวิจัยที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงประหยัดเวลาและงบประมาณซึ่งในบทนี้เราจะพูดถึงจุดมุ่งหมายหลักการองค์ประกอบลักษณะของการออกแบบการวิจัยโดยทั่วไปก่อนส่วนในบทต่อๆไปจะเขียนรายละเอียดในเรื่องของการออกแบบการวิจัยซึ่งมีลักษณะจำเพาะกับการวิจัยแบบต่างๆในการปฏิบัติงานใดๆให้บรรลุความสำเร็จตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจะต้องมีการวางแผนไว้อย่างล่วงหน้าการปฏิบัติงานนั้นๆมีความมุ่งหมายอะไรจะดำเนินการอย่างไรมีบุคคลใดบ้างที่เกี่ยวข้อง
จะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรและใช้งบประมาณดำเนินการเท่าไหร่จากแหล่งงบประมาณใดเป็นต้นและในกรณีของการวิจัยก็เช่นเดียวกันจำเป็นจะต้องมีการดำเนินการในลักษณะเช่นเดียวกันที่เรียกว่าการออกแบบการวิจัยเพื่อให้การวิจัยนั้นสามารถดำเนินการในการแสวงหาข้อมูลอย่างเป็นระบบเพื่อนำมาใช้ตอบปัญหาในการวิจัยได้อย่างถูกต้องชัดเจนและมีประสิทธิภาพดังคำกล่าวที่ว่าการออกแบบการวิจัยเป็นกลยุทธ์ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการวิจัยเพื่อให้การวิจัยมีความสอดคล้องดังนั้นการออกแบบการวิจัยจึงไม่ใช่การเลือกแบบการวิจัยให้เหมาะสมเท่านั้นการออกแบบการวิจัยเป็นกระบวนการที่ใช้ในการวางแผนการดำเนินการวิจัยที่มีระบบและมีขั้นตอนเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลสารสนเทศที่ต้องการนำมาใช้ในการตอบปัญหาการวิจัยตามจุดประสงค์หรือสมมติฐานการวิจัยที่กำหนดไว้ได้อย่างชัดเจนถูกต้องและมีความน่าเชื่อถือซึ่งเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของผู้วิจัยในการกำหนดโครงสร้างแผนการปฏิบัติการหรือยุทธวิธีเพื่อใช้ในการตรวจสอบการดำเนินการวิจัยว่าเป็นไปตามเวลาที่กำหนดไว้หรือไม่เป็นการวางแผนก่อนที่จะปฏิบัติการดำเนินการวิจัยแบบการวิจัยจึงเป็นแผนโครงสร้างหรือยุทธวิธีสำหรับการศึกษาค้นคว้าเพื่อให้ได้คำตอบของปัญหาการวิจัยและควบคุมความแปรปรวนที่เกิดขึ้นซึ่งแผนเป็นโครงร่างที่แสดงแนวทางขั้นตอนการดำเนินการวิจัยในภาพรวมโครงสร้างเป็นรูปแบบของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรหรือกรอบแนวคิดในการวิจัยหรือที่เรียกว่า Conceptual Research Framework และยุทธวิธีเป็นวิธีการที่เลือกใช้เพื่อให้ได้คำตอบของปัญหาการวิจัยได้แก่การเก็บรวบรวมข้อมูลการระบุแหล่งข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นต้นในการออกแบบการวิจัยมีจุดมุ่งหมายดังนี้ค่ะ 1. เพื่อให้ได้คำตอบของปัญหาการวิจัยที่ถูกต้องชัดเจนและมีความตรงความน่าเชื่อถือโดยสร้างกรอบแนวคิดการวิจัยที่ระบุความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่ศึกษาแล้วนำไปใช้เป็นแนวทางในการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือการวิเคราะห์ข้อมูล 2. เพื่อควบคุมความแปรปรวนของตัวแปรที่ศึกษาโดยใช้แนวทาง3ประการดังนี้คือประการแรกศึกษาให้มีความครอบคลุมขอบเขตของปัญหาการวิจัยให้มากที่สุดประการที่2ควบคุมอิทธิพลของตัวแปรที่ไม่อยู่ในขอบเขตของการวิจัยที่ศึกษาแต่จะมีผลกระทบต่อผลการวิจัยให้มากที่สุดและประการที่3คือการลดความคลาดเคลื่อนที่จะเกิดขึ้นในการวิจัยให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดจุดมุ่งหมายในการออกแบบการวิจัยที่กล่าวมาเป็นหลักการทั่วไปในการออกแบบการวิจัยอย่างไรก็ดีการวิจัยแต่ละแบบและแต่ละกระบวนทัศน์ของการวิจัยก็มีแนวคิดความเชื่อในการแสวงหาความรู้ความจริงที่แตกต่างกันจึงมีวิธีการออกแบบการวิจัยที่แตกต่างกันออกไปด้วยเช่นหากประเด็นการวิจัยอิงกับความเชื่อในการวิจัยตามกระบวนทัศน์แบบปฏิฐานนิยมหรือ Positivism นักวิจัยจะต้องกำหนดกรอบแนวคิดการวิจัยที่ได้จากการศึกษาทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่มีผู้ทำไว้แล้วอย่างรอบคอบพร้อมกับออกแบบการวิจัยที่มีการควบคุมอิทธิพลของตัวแปรที่ไม่อยู่ในขอบเขตของการวิจัยแต่จะมีผลกระทบต่อการวิจัยให้ได้มากที่สุดและลดความคลาดเคลื่อนที่จะเกิดขึ้นในการวิจัยให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดเพื่อให้ได้ตัวแปรตามที่เป็นผลที่มีอิทธิพลจากตัวแปรอิสระเท่านั้นเรียกว่างานวิจัยมีคุณภาพด้านความตรงภายในหรือ internal validity และการสุ่มตัวอย่างให้เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรเพื่อให้ได้ผลการศึกษาที่สามารถนำไปใช้กับประชากรที่อ้างอิงได้เรียกว่างานวิจัยมีคุณภาพด้านความตรงภายนอกหรือ external validity หากประเด็นการวิจัยอิงกับความเชื่อกระบวนการวิจัยตามกระบวนทัศน์กลุ่มเน้นการสร้างองค์ความรู้หรือเรียกว่า constructivist หรือ interpretive ซึ่งแนวคิดนี้จะตรงข้ามกับแนวคิดแบบแรกนักวิจัยควรออกแบบการวิจัยด้วยการกำหนดกรอบแนวคิดการวิจัยหรือกำหนดสมมติฐานแบบชั่วคราวที่เรียกว่า working hypothesis
มีการดำเนินการวิจัยรวมทั้งกรอบแนวคิดที่กำหนดไว้ในเบื้องต้นสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่พบเจอในการเก็บข้อมูลภาคสนามเป็นการออกแบบการวิจัยไว้ในเบื้องต้นเท่านั้นเรียกว่า Emergent Design และมีความยืดหยุ่นในการออกแบบการวิจัยกระบวนทัศน์นี้จึงเป็นการออกแบบการวิจัยที่คำนึงถึงความเป็นไปได้ในการปฏิบัติการวิจัยเป็นกลุ่มการวิจัยเชิงคุณภาพซึ่งก็จะกล่าวรายละเอียดต่อไปค่ะ